Financial Times รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐและอิหร่านว่าการเจรจาลับระหว่างสองคู่ปรับจัดขึ้นที่โอมานเมื่อเดือนมกราคมโดยโอมานทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างทีมเจรจาอเมริกันกับอิหร่านเพราะสองฝ่ายไม่สามารถเจรจากันได้โดยตรงแต่การที่กองทัพฮูตียังเดินหน้ายิงจรวดและปล่อยโดรนโจมตีเรือพาณิชย์แบบไม่หยุดไม่หย่อนสะท้อนว่าการเจรจาที่โอมานไม่ได้ผลตามที่ต้องการแต่สื่ออังกฤษรายนี้ไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นเพราะอิหร่านปัดคำร้องของสหรัฐหรืออิหร่านพยายามเกลี้ยกล่อมกลุ่มฮูตีให้หยุดโจมตีแล้วแต่ไม่สำเร็จผู้นำอิหร่านอ้างเสมอว่ารัฐบาลเตหะรานให้การสนับสนุนกบฏเยเมนในทางการเมืองแต่ฮูตีปฏิบัติการอย่างเป็นอิสระการเจรจาเมื่อเดือนมกราคมเป็นการหารือครั้งแรกในรอบ10ปีนับจากการพูดคุยเรื่องโครงการนิวเคลียร์เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วทีมเจรจาสหรัฐนำโดยเบรดแม็กเกิร์ที่ปรึกษาตะวันออกกลางทำเนียบขาวและอับดัมพลาเลทูตพิเศษด้านอิหร่านส่วนอิหร่านส่งอาลีบาเกรีคานีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเป็นตัวแทนหลังการเจรจาที่โอมานครั้งแรกเดิมมีกำหนดเจรจารอบ2เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แต่ก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะแม็กเกิร์ที่ปรึกษาตะวันออกกลางทำเนียบขาวติดพันภารกิจไกลเกลี่ยข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสการหาทางเจรจากับอิหร่านด้านหนึ่งก็สะท้อนมุมมองของเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ว่าปฏิบัติการทางทหารในภูมิภาคไม่ใช่วิธีเดียวที่จะป้องปรามกบฏฮูตีได้แรงกดดันจากอิหร่านเป็นอีกหนทางหนึ่งหรือหนทางเดียวที่จะคลี่คลายสถานการณ์มีรายงานว่าอิหร่านเองก็พยายามหลีกเลี่ยงขยายวงตึงเครียดกับวอชิงตันโดยปรามกลุ่มติดอาวุธในเครือข่ายมิให้โจมตีฐานทัพสหรัฐในอิรักและซีเรียหลังจากที่มีทหารอเมริกันเสียชีวิต3 นายจากการโจมตีด้วยโดรนใกล้ชายแดนจอร์แดนกับซีเรียเมื่อปลายเดือนมกราคมอิหร่านส่งนายพลรายหนึ่งไปเยือนกรุงแบกแดดเมื่อเดือนที่แล้วและกำชับกลุ่มกองกำลังในอิรักให้ควบคุมพฤติกรรมใดก็ตามที่จะไม่ส่งผลให้สหรัฐเข้าไปยุ่งกับอิหร่านทางด้านเพจเจาะลึกตะวันออกกลางที่ได้ติดตามข่าวสารในตะวันออกกลางก็ได้โพสต์ข้อมูลถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าฉันกราบเท้าล่ะช่วยบอกเยเมนเพลาๆหน่อยสื่อ Financial Times เผยมะกันขอร้องอิหร่านใช้บารมีช่วยเกลี้ยกล่อมเยเมนให้หยุดโจมตีเรือในทะเลแดงชัดเจนนะครับว่ามักการแพ้ใจเยเมนเรียบร้อยทั้งขู่ทั้งถล่มไม่ได้ผลเยเมนยังยิงเรือศัตรูต่อไปบารมีป้องปรามของมักการไม่เหลือแล้วขู่เยเมนไม่ได้ผลมักการถึงต้องมาขอร้องศัตรูคืออิหร่านให้ช่วยคุยให้ศัตรูเยเมนหยุดช่างประจวบเหมาะกับข่าวจากสื่อรัสเซียที่รายงานว่าเยเมนทดสอบมิสไซล์เร็วเหนือเสียง8 เท่าอิหร่านจ๋าช่วยคุยกับน้องๆให้หน่อยนะจ๊ะนึกว่ามือเปล่าที่ไหนได้แอบไม้หน้า3 ท่อนเบิ่มคิดว่าอิหร่านจะตอบว่ายังไงดีครับขณะที่วันนี้สื่อรัสเซีย IA Novosti อ้างว่ากลุ่มฮูตีมีมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกอยู่ในมือพร้อมที่จะใช้โจมเรือรบสหรัฐในทะเลแดงหลังเรือรบสหรัฐ USS Gravely เคยเฉียดตายไปแค่ไมล์เดียวอับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮูตีกล่าวในแถลงการเมื่อวันที่ 14 มีนาคมว่ากองกำลังในสังกัดจะเริ่มโจมตีเรือต่างๆที่มุ่งหน้าสู่แหลมกูดโฮปซึ่งอยู่ปลายสุดของทวีปแอฟริกาจากเดิมที่เป้าหมายหลักมีแค่เรือที่แล่นผ่านทะเลแดงเพื่อมุ่งหน้าไปยังคลองสุเอตของประเทศอียิปต์สื่อรัสเซียรายงานด้วยว่าฮูตียังอ้างมีมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกอยู่ในคลังแสงแล้วเชื่อว่าต้องการใช้มิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงโจมตีเป้าหมายเรือรบสหรัฐอังกฤษที่กำลังแล่นอยู่ในทะเลแดงหลังเรือรบสหรัฐเมื่อปลายเดือนมกราคมเคยเฉียดตายโดนโจมตีห่างไปแค่ไมล์เดียวส่วน AP รายงานว่ากลุ่มฮูตีของเยเมนอ้างมีมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกใหม่อยู่ในคลังแสงของตัวเองโดยสำนักข่าว RIA Novosti ของรัสเซียรายงานโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อและไม่ได้แสดงหลักฐานแต่อย่างใดซึ่งในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฮูตีได้เคยแถลงไปไหนว่าจะมีความประหลาดใจมาให้เห็นสำหรับแผนการสู้รบกลางทะเลแดงต่อฝ่ายกองกำลังสหรัฐและชาติพันธมิตรในเวลานี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าฮูตีได้รับมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกจากใครซึ่งมีทั้งอิหร่านที่อยู่เบื้องหลังฮูตีและในอดีตเคยได้ป้อนอาวุธมากมายให้ทางกลุ่มเตหะรานเคยกล่าวว่ามีอาวุธมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกไว้ใช้ RIA Novosti ยังรายงานด้วยว่ากองกำลังมิสไซล์ของกลุ่มฮูตีประสบความสำเร็จในการทดสอบอาวุธมิสไซล์ที่มีศักยภาพทำความเร็วได้สูงถึง8 มัคและใช้เชื้อเพลิงแข็งและฮูตีมีความตั้งใจที่จะเริ่มต้นการผลิต
เพื่อใช้สำหรับการโจมตีในทะเลแดงและอ่าวเอเดนรวมไปถึงต่อเป้าหมายในอิสราเอลความเร็ว8 มัคเท่ากับความเร็วเหนือเสียง8เท่า AP รายงานว่ามิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกความเร็วแค่5 มัคก็สามารถสร้างความท้าทายต่อระบบต่อต้านมิสไซล์เป็นต้นว่าระบบแพทริออตของสหรัฐเพราะความเร็วและการเคลื่อนที่ฟาเบียนฮินส์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธมิสไซล์และนักวิจัยประจำสถาบันระหว่างประเทศด้านการศึกษายุทธศาสตร์แสดงความเห็นกับ AP ว่าเขาคงไม่แปลกใจหากว่าอิหร่านจะส่งมอบอาวุธมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกใหม่ให้กับฮูตีด้านเพจเจาะลึกตะวันออกกลางก็ได้ระบุอีกด้วยว่าเมื่อการงานเข้าเตรียมรับไฮเปอร์เยเมนสื่อรัสเซียรายงานว่ากองทัพเยเมนได้ซ้อมยิงทดสอบขีปนาวุธระดับไฮเปอร์โซนิกที่เร็วกว่าเสียง8เท่าและคงจะได้เข้าสู่สนามรบในทะเลแดงในเร็ววันนี้ข่าวว่ามีพิสัยไกลถึง 1,800 กิโลเมตรนั่นหมายความว่าสามารถโจมตีเรือฆ่าศึกได้ตั้งแต่ท่าเรืออิสราเอลทะเลแดงอ่าวเอเดนไปจนถึงอ่าวอาหรับทางตะวันตกของมหาสมุทรอินเดียสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพเรือรบมะกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ